อันที่บ้านเขาอีกนะที่เธอซื้อมาเฮ้ยมันดูดดีนะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันดูดพื้นอ่ะมันยกยากอ่ะมันหนึบหนับใช่ไหมหนูไม่มีที่เย็บกระดุมเกงตัวสีแดงหนูกระดุมหลุดไม่ได้หลุดกระดุมหัก